เป็นเกาะที่อยู่ที่ราทอลที่ก็ค่อนข้างไกลนะต้องนั่งซีเพลนมาแต่พูดเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับใครที่มาที่นี่จุดเด่นหลักๆเลยแล้วว่าเกาะนี้มีความเป็นธรรมชาติมากมีแบบ House Reef รอบๆนี่คือแบบสุดยอดมากเลยค่ะแล้วก็กลางเกาะนี่ก็จะเป็นป่าสีเขียวเลยกิจกรรมเยอะด้วยนะคะห้องอาหารเยอะบาร์คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็น all inclusive เนาะแค่สน็อกออกไปตรงเนี้ยเขาบอก House Reef คือดีมากๆก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะดีขนาดไหน